จะรู้เลยปลากอปลากอมันอยากคล้ายๆแบบปลาดูดคุณมันแท้ดีต่อคล้ายเป็นเซตอย่างเงี้ยเขาทำไปแล้วส่วนในวิธีการหาเขาเลือกสวัสดีค่ะตอนนี้โอปออยู่ที่ตลาดดาวเรืองอยู่นครปากเซนะคะสปป.ลาวถ้าใครมาตลาดดาวเรืองนะคะค่าจอดรถ 2,000 กีบตรงนี้ข้างในเป็นที่จอดรถเราได้ให้อันนี้มาจะไปเดินดูตลาดได้ข่าวว่าปลาที่นี่เป็นปลาแม่น้ำโขงเยอะเราไปเดินตลาดแบบข้างหน้าด้านหน้าก่อนคนเยอะนะมาขายด้วยก็มาถ่ายก็ยังมีร้านอยู่เฮ็ดเนี่ยเฮ็ดเหรอเฮ็ดเฮ็ดเนี่ยหนังเนี่ยด้วย โลกายิงจีกล่อมค่ะยิงงามเนี่ยโลกเขาอะค่ะจ่าใต้ปากกินงานที่กินมาใหม่กินงานสินี่อีหยัง โอ้พักผ้าที่ไม่น่ามีไม่เห็นดอกไม้บ้านเราเลยเบื่อตกใหม่บ้าน มันอยู่ไทยดอกมึงเหมือนดอกต้นดอกไม้เอาไปทำอะไรกินอ่ะ ใบอมเพชรอม ใส่ออมมันจะคงหอม ใช่ไหมมันเป็นอันเดียวกันนะ คิดว่าใส่ ใช่ไหมเขาไม่รู้เลย ไม่ขึ้นนะคะมันอมมันดีดัง แต่มันเว้น ใช่จะใส่ร้องก่อนมันจะมีแพะเขากินคนลาวเขากินแพะ2,000 2 3,000 ขอบใจ ขอบใจเรียกว่าผักอะไรเมื่อคืนสรุปที่เรากินอยู่ร้าน ลืมแล้วมันเป็นโหระพาก็ไม่ใช่ มันเป็นเหมือนมิ้นท์อ่ะเป็นมิ้นท์ตะแคงมันขั้นเบาแล้วเราว่าผมเห็นจะมาเอาไงกว่าก็เดี๋ยวมันยังมาเดี๋ยวนั่งเล่นหน่อยคนนี้คนยากโอ้พี่นี่ตีไงโอ้ยไม่สี่ขายเลย นี่ว่าดูมันน้อยพวงละ10โบราณซีอยากได้ไปกินอยู่เงียบๆนะโอ้ขอบใจเอาอ่ะขอบใจเล่นละกระแซงเอาไปจีได้หรอ เวลา ไปจีไปลาบทำได้หมดเลยแต่ว่าตัวใหญ่กว่าอยู่ไทยไทยตัวเล็ก มันจะมีอยู่ตัวใหญ่ตัวลูกท่านมี ใหญ่ ตัวใหญ่ไม่ได้มา บางเนี่ย บา ปลาโต มันมียำคนตัวอันนี้ตัวใหญ่อันนี้มันแห้งแรกมันจะต้อง ขอบใจดอกนี่อย่างแบบดอกแค่ฮะดอกแค่ป่าแค่ป่า ให้จังไหนจริงครับ เอาไปยัดอัวไปดูกินกับคนกับแจว ขอบใจแล้วก็เป็นพวก เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในได้ข่าวว่าปลาน้ำโขงเยอะบรรยากาศแบบบ้านเขาก็คึกคักนะคนเยอะเลยแหละเนาะขนาดเรามาสายนะมาสายยังคนเยอะอยู่บ้านเขาก็จะยังมีรถเขาเรียกรถอะไรคล้ายๆบ้านเรา กระซาเล้ง เรียกซาเล้งเยอะมากซาเล้งเยอะมากรถซาเล้งเยอะมากข้างหลัง
เต้ ปาเต้มีทุกที่เลย ใหญ่มาตรงกับขาไก่ ขาไทยมาไทย นี่ปลาอย่างปลากล้วยปลาอย่างก็หากล้วยหากล้วย หน้ากล้วย หากล้วยกล้วยมีแต่ละกรอบทอดไปตลาดปลา ใหญ่เลย มันเหมือนเหมือนปลาหลดแต่ว่าไม่ใช่ปลาหลด ปลาเนี่ย ปลาหลดปลาอะไรอันเนี้ยปลา ปลา แช่ ปลาเรื่อยๆปลามันจะเยอะ เขาบอกเรียนเด็ดยังมีหับฟองขอบใจนี่ที่พอกินก็คือปลานี่ปลาเครื่อง ปลาเครื่องปลาเครื่องปลาเครื่องปลาแก อันนี้ปลาแขน ปลาช่อนใช่ไหม ไม่ใช่ ไม่ใช่ปลาช่อนหรอกมันเหมือนปลาช่อนเลย หน้าตามันเหมือนปลาบูผสมปลาช่อนนี่ก็กระบอกใส่ไม่ได้กินมา ย่างปลาตองดีมากหนึ่งปลาตองได้แสบไม่ดุนี่กระแสบกะที่หนึ่งหล่นแล้ว แต่พอจับมันเยอะหน่อยเด้อ ดีมากไปไม่น่าเรามีจะปลาทูนึ่ง เมื่อวานที่บ้านมีอะไร ปลายังบ่ ไปยังกระจ่า ปลาเอิญจ้า จะโลเลยเลย อันนี้15 โล ฮัลโหลฮัลโหลเลย ขายโลนึง40 โล40,000ป้า เอาบ่มีป้อมใจอยู่แล้วคณะเมื่อไกล ไปยังค่ะ มีปลาโก ปลาโก้มันคล้ายๆปลาคอเนาะ ขายปลาแบบคือปลาดุกปลาโกมันอยากคล้ายๆแบบคือปลาดุกคุณมันแท้นี่เด้แบบปลาช็อกเกอร์อันเนี้ยแบบปลาช็อกเกอร์ปลาดุกแม่บ่ตัวนี้มันบ่ได้ดูตัวนี้มันคล้ายๆซื้อมันกินได้แต่ปลาช็อกเกอร์กินบ่ได้โลนึง40 ปลานี่แหละเมื่อไหร่เนี่ยบ้านเขาน่าจะมีปลาเดียว สนิทไปลองคอมเมนต์มาดู ปลาเลยนะคน ใส่ มันเผาว่าใช่แบบไข่ปลาผ่านทุกคนใช่จะเอากลับไปบ้าน ปลา ไหม แห้งน่าจะเยอะอยู่เพราะว่าเขามีปลาเยอะมาก ใส่อ่างนมเกลือแกงเก่าก็จะเป็นปลาด้วย ถ้าเอาไปบ้านน่าจะถูกไหมน่าจะถูกกว่าบ้านเรา ถูกกว่าแน่นอน ไม่เรายังไม่ได้ซื้อเลยไม่กล้าถามว่า มะกล้วย ซื้อไปแค่นั้น ทอดอร่อย แม่ลูก เยอะร้านเยอะ
เยอะมากอ่ะดูน่ากินอ่ะ มันโขกกันมันโขก มันอบ อันนี้ไม่ถูกกัน โอ้ข้างในเขามีที่นั่งกินชาเต็มเลยโอ้ปลาส้มหิวปลาเจ้าหิวข้าวเหนียวเลยปลาเจ้าหรือเปล่า เจ้า เจ้าเจ้าปลาเจ้าสวัสดี ว่าเด็กครับเดี๋ยวไม่กลับอย่างไรอยู่นะเจ้าเนี่ย แสบปลาเจ้า เขาต้องขอมาหาได้เลย ไหวเด้อทำไมอะไรเอาหน้าเอาที่หา แล้วมันโต๊ะมันสีแบบสีมรกตบ้านเรา มันปกข้าวเม่าแหวน ก้อยนี่ก้อยกินก้อย กินไหม กินก้อย เอาอย่างเอาเลย ก้อยไข่ ไข่ถ้วยค่ะ5,000 ก้อยขายหอดจะม่วงครับเนี่ย 10 โมง ชิมก่อน กินเลยเหรอ กินก่อนนะไม่ต้องเป็นไรเอาพอชิมให้ดูก่อน ก็ใส่ดีเทนเนอ ในรี ร์ เทนเนอร์อ่ะเดี๋ยวจะบอกนี่นะไหวก็เข้าเลยก้อย หากินยากนะ เพราะว่าบ้านเราก็ไม่ค่อยมีใครทำ อืม โอ้เป็นหมา น่ากิน ขายจังไรจ้ะขายโล1,400 บาท1โล400 บาทย่างแบบไม่ต้องไปเสียเวลาย่างเองเนี่ยดูท่าทางจะกรอบน่าดู ใจ ใจโอ้ข้างในเขามีที่นั่งเฮ้ยที่ใหญ่แถวฮะหอยครางเหรอเขาเขียนหอยแครงเลยมันเป็นหอยครางหอยใหญ่ปลาส้มเนี่ยคือข้าวเหนียวจำเดิน ดีเลยพ่อสัก ตัวนี้จะเป็นผลไม้แล้วก็เป็นปลาส้มเยอะอันนี้เป็นผลไม้เดี๋ยวดูข้างในนิดนึง ดูความกว้างนะมัน โอ้โหย่านางเหรอหรืออะไรเอ้ยไม่ใช่เฉาก๊วย เป็นโคมเลยนะ นี่ยังค่ะแม่ต่อเอาไปให้ได้อย่างกิน อย่าง กินอย่างนี่แหละฮะ กินเลย โด นะ ดนี่แหละกินเลย ขายยังไงครับเนี่ย เหลือ4 โล สองครั้งนะไม่ยากขอบใจ ขนมปังฝรั่งเศสใช่ไหมหรือขนมปังอะไร รถกาแฟมีรถกาแฟเหมือนกัน เอาตัวอะไรดี แล้วเขาขายเป็นเซตอย่างเงี้ยเขาทำไว้แล้วเนี่ยเขาทำมาเป็นเซตมาสั่งแล้ว รสดีค่ะ ได้ดี ก่อนให้ได้เฮ้ยคือก่อนให้วันนี้ก็หาเพื่อเลือก มีใครเล็กมีอะไร แต่อันเป็นก้อนๆใหญ่ๆสี่เหลี่ยมไม่เคยกินอ่ะผู้ร้านหมูกรอบเยอะมากเลย น่าจะเป็นของหินเขา เนาะบ้านเราไม่มีเนาะแบบเนี้ยตลาดเนาะถ้ามีจะกินบ่อยเฮ้ยพี่อุ๋ยยังจะแม่กระเทียมเหมือนกระเทียมโทนเนาะ
น่าจะเดินเกือบครบแล้วแหละเหลือฝั่งเสื้อผ้าเราคงไม่ได้ไปเดินเพราะว่าก็คงจะคล้ายๆบ้านเราเนาะอันนี้มาพาไปดูของที่มันบ้านเราไม่ค่อยมีถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วกดกระดิ่งให้โอปอด้วยนะคะก็เดี๋ยวเราไปทำกิจกรรมอะไรต่อไปรอชมนะคะสวัสดีค่ะ